สุขที่ได้รับจากการท่องเที่ยวในแต่ละครั้งนั้นช่างมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายเราก็สามารถได้รับความสุขความประทับใจกลับคืนมาและนี่คือเรื่องราวความประทับใจจากทริปเล็กๆที่แสนอบอุ่นกับบ้านชำตาเรืองบ้านชำตาเรืองตั้งอยู่ที่ถนนทางหลวงชนบทจบ 4009 ตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีถ้าเข้ามาหมู่บ้านชำเรืองของเราก็จุดเด่นของเราคือเป็นเกี่ยวกับสุขภาพอาหารก็เป็นอาหารสุขภาพอาหารพื้นถิ่นอาหารที่ปลูกเองปลอดสารพิษเราจะมีการเรียนรู้ปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำและการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีจุดแรกที่เราเดินทางมาถึงคือศูนย์การเรียนรู้การเกษตรสวนผสมสวนผสมของยายเพนสวนต้นแบบที่ให้ความรู้เรื่องการเกษตรสวนผสมบรรยากาศแสนสบายสวนผสมผสานทำตามในหลวงท่านอ่ะที่ส่งเราไปอบรมที่ก็เอามาดัดแปลงมาทำในสวนที่มาเที่ยวอ่ะจะมีกินหมดทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยมีไก่มีไข่มีกบมีปลาดุกแล้วก็มีผักมีที่พักเป็นที่พักเป็นโฮมสเตย์เล็กๆในสวนธรรมชาติสังคมไทยเป็นสังคมที่ใกล้ชิดกับวัดจึงนับเป็นจุดศูนย์กลางอย่างที่บ้านชำตาเรืองมีวัดที่สำคัญมากมายหลากหลายที่แต่ที่ฉันประทับใจต้องวัดนี้เลยวัดเขาโค้งคืนนี้ก่อนเขาเรียกเขาโค้งกันก็มาทำบุญไหว้พระสวดมนต์กันประจำสวดมนต์ไหว้พระเช่นมาที่แรกมีถ้ำอยู่บนมีจุดชมวิวมีรอยพระบาทจำลองมีหลวงปู่ชาวบ้านท่านศรัทธานะหลวงปู่เขาโค้งขออะไรได้ทุกมาจะได้บ้านชำตาเรืองเป็นที่ขึ้นชื่อว่ามีผักที่สดใหม่และยังมีวิธีการปลูกแบบไร้สารพิษถ้าใครสนใจจะซื้อกลับไปปรุงอาหารรับรองว่าอร่อยแน่นอนเราทำผักกินเองเนี่ยคือเราช่วยในเรื่องของสุขภาพในหมู่บ้านของเราตอนนี้เรายังได้เอาผักพวกนี้เข้าไปใช้ในโรงพยาบาลในประจำจังหวัดของเราด้วยค่ะทำไมถึงเรียกไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะเพราะว่าเราเลี้ยงแบบปล่อยให้เขาเป็นอิสระค่ะเขาก็จะอยู่ตามที่เขาชอบค่ะแล้วก็ได้จิกหนอนจิกผักจิกอะไรกินตามธรรมชาติเขาค่ะแล้วเวลาเขาออกไข่มาเนี่ยเขาก็จะหลั่งสารความสุขออกมาให้เราพอเรากินไปเนี่ยเราก็มีความสุขค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะมาเที่ยวชมสวนของเราค่ะจับ GPS มาสวนสันติพรเนี่ยค่ะก็จะขึ้นมาเลยค่ะว่าอยู่ตรงไหนค่ะมาถึงบ้านชำตาเรืองทั้งทีก็ไม่ควรกลับบ้านมือเปล่าเพราะที่นี่มีกิจกรรมที่ผู้สูงอายุมารวมตัวการทำผลิตภัณฑ์สำหรับขายให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยกระเป๋าสารลายเดภูผาดทำให้ผู้สูงอายุได้ผ่อนคลายได้มาพบปะได้พูดคุยกันนะคะได้มีรายได้เสริมค่ะอนาคตข้างหน้าเราก็จะมีสารเปสารอะไรหลายๆอย่างเราจะมีครูคอยสอนสำหรับท่านที่ต้องการจะเรียนด้านจัดสรรมากรุงเทพให้เข้าจากกองดินหรือเข้าวังจันทร์มันจะเป็นเส้นทางลัดแล้วก็รถก็น้อยแก่งข้างแมวก็คิดกูดนี่จะอำเภอติดต่อกันสอบถามได้เลยครับสำหรับเส้นทางที่จะมาขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะมาเที่ยวหมู่บ้านชำตาเรืองมาชมบรรยากาศธรรมชาติและวิถีชีวิตบ้านเราชำตาเรืองเมืองอินทรีย์วิถีบ้านเรา